มาค่ะทุกคนแล้ววันนี้พวกคุณก็อยู่กับมิว No Time อีกแล้วนะคะและในคลิปวันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ No Time to Say เนาะซึ่งสำหรับ No Time to Say ครั้งนี้เนี่ยมิวอยากที่จะนำเสนอสิ่งนี้กับทุกๆคนมากๆเลยนะก็จะเป็นในส่วนของแอนิเมชันของนักเขียนการ์ตูนท่านหนึ่งนะคะที่โด่งดังมากๆนะคะในเรื่องของการเขียนการ์ตูนสยองขวัญจากทางญี่ปุ่นนะคะนั่นก็คืออิโตะจุนจินะคะซึ่งแอนิเมชันของอิโตะจุนจิเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงนะคะแล้วก็โด่งดังมากๆเลยแล้วตอนนี้ก็คือมีฉายอยู่ในช่อง Netflix นะคะซึ่งมิวก็ได้ทำการดูเรียบร้อยและครบในทุกๆตอนแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะก็อยากจะพาทุกๆคนและก็ชวนทุกๆคนนะคะมาช่วยกันดูนะคะว่านัยยะหรือว่าความหมายต่างๆที่นอกเหนือไปจากความสยองขวัญหรือความน่ากลัวที่อาจารย์อิโตะจุนจิเขาพยายามที่จะถ่ายทอดออกมาเนี่ยมันมีเรื่องอื่นๆในเรื่องอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละจุดกันดีกว่าซึ่งในครั้งนี้นะคะมิวก็อยากจะพูดถึงตัวเนื้อเรื่องเนื้อหาในตอนของหญิงกระซิบนะคะ Whispering Woman แล้วก็อยากจะเตือนทุกคนก่อนนะคะว่าในคลิปครั้งนี้นะคะจะมีการสปอยเนื้อหานิดนึงถ้าใครยังไม่เคยดูนะคะมิวแนะนำให้ไปดูก่อนนะแล้วเราจะได้เข้าใจแล้วก็เสพเนื้อเรื่องไปด้วยกันเดี๋ยวเราก็จะมานั่งวิเคราะห์นะคะตัวส่วนของนัยยะต่างๆไปพร้อมๆกันนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มายเรื่องของการสปอยเนื้อหาก็ไปดูพร้อมๆกับมิวกันเลยดีกว่านะจ๊ะก็ตอนแรกเลยนะคะเขาจะเปิดเรื่องมาด้วยการเห็นน้องสาวท่านหนึ่งนะคะก็คือเปิดเรื่องมาปุ๊บก็จะโยนคำถามมากมายมาเลยนะว่าในชีวิตนี้ของเขาเนี่ยควรจะทำอะไรดีนะคะว่าควรจะนั่งหรือจะนอนจะเดินหรือจะยืนถ้าเดินจะเดินไปทางซ้ายหรือทางขวาหรือว่าควรที่จะทำอะไรทุกๆอย่างสามารถเป็นคำถามให้กับน้องคนนี้ได้หมดเสร็จแล้วก็จะตัดมาเป็นฉากที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะกำลังเดินเข้ามาในส่วนของบ้านหลังนี้นะแล้วก็มาหยุดอยู่ที่หน้าประตูตรงนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ก็คือเขาเข้ามาทำการสมัครเป็นผู้ดูแลของน้องผู้หญิงตอนต้นเรื่องเนาะแล้วเขาก็กำลังนั่งคุยกับผู้ปกครองของน้องผู้หญิงคนเมื่อกี้นะคะซึ่งตัวพ่อเขาก็แบบถามซักละเอียดมากๆว่าสามารถทำได้จริงๆหรอจะรับคำถามมากมายที่เขาถามมาได้จริงๆใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วตัวเจ๊ผู้หญิงคนนี้นะคะเขาก็บอกว่าก็อยากจะลองดูนะคะมาดูสถานการณ์จริงว่าจะเป็นยังไงย่ำแย่แค่ไหนหรือว่าคำถามมันจะมากมายจริงๆหรือเปล่านะซึ่งพอคุณพ่อเขาพามาที่ห้องนอนเนี่ยก็พบว่ามากมายจริงๆคือไม่รู้อะไรเลยว่าเขาควรที่จะทำอะไรซึ่งน้องผู้หญิงคนนี้นะจริงๆแล้วว่าโตแล้วนะแต่ว่าก็เกิดคำถามมากมายในนั้นซึ่งทำให้มันรบกวนการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของน้องในแต่ละวันนะคะแล้วตัวคุณพ่อเขาเนี่ยก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะเขาเปลี่ยนคนดูแลหรือว่าพี่เลี้ยงเนี่ยมาหลายต่อหลายคนแล้วนะคะเสร็จแล้วเจ๊ผู้หญิงชุดสีน้ำเงินคนนี้นะคะเขาก็เลยลองเข้ามาจัดการดูซึ่งเขาก็ได้ให้คำสั่งง่ายๆนะคะในทีละขั้นทีละตอนแต่ละสเต็ปอย่างเป็นระบบระเบียบเลยนะจนทำให้น้องสาวคนนี้สามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆที่ไม่คิดว่าจะสามารถทำได้นะคะจนสามารถพาน้องผู้หญิงคนนี้นะคะลงนอนบนเตียงได้นะจ๊ะซึ่งสิ่งที่ทำมาตลอดทั้งวันเนี่ยก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับคุณพ่อแล้วเขาก็แบบตกใจมากเลยไม่คิดว่าจะมีคนที่สามารถจัดการได้มากขนาดนี้เขาก็เลยอยากจะลองจ้างผู้หญิงคนนี้ดูนะคะแล้วเขาก็ขอให้ผู้หญิงคนนี้มาอีกนะคะในวันพรุ่งนี้ซึ่งเจ๊ผู้หญิงคนนี้เขาก็บอกว่าได้เลยเดี๋ยวจะมานะคะเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆของน้องผู้หญิงที่ชื่อมายูมิเนี่ยก็พัฒนาดีขึ้นเรื่อยๆเนาะในแต่ละวันก็สามารถทำกิจกรรมง่ายๆได้แล้วก็ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการแบบว่าจะต้องทำอะไรต่อเพราะว่าเจ๊ผู้หญิงคนนี้นะคะชุดสีน้ำเงินคนนี้ใส่มาทุกวันเลยก็สามารถควบคุมแล้วก็ให้น้องคนนี้เนี่ยสามารถดำเนินชีวิตประจำวันไปได้อย่างราบรื่นนะคะจนคุณพ่อเขาก็เลยรู้สึกว่าใจนึงก็คือรู้สึกประทับใจนะว่าแบบทำไมถึงทำได้แต่ว่าเขาก็บอกว่ามันก็มีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสามารถเข้าไปควบคุมจิตใจหรือว่าควบคุมการดำเนินชีวิตของคนคนหนึ่งได้แล้วนะคะแล้วคุณพ่อเขาก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้น่ากลัวแค่เพียงว่าสามารถเข้าไปควบคุมลูกสาวเขาได้นะแต่ว่ามันน่ากลัวตรงที่ว่าเขายังไม่ค่อยรับรู้เรื่องราวของเจ๊ผู้หญิงคนนี้สักเท่าไหร่เลยนะเสร็จแล้วก็ตัดมาที่ฉากนี้นะคะน้องผู้หญิงคนนี้ก็ยังรับคำสั่งมาเรื่อยๆนะซึ่งทำให้น้องเขาสามารถใช้ชีวิตประจำวันต่อไปได้แต่ตัดภาพมาที่เจ๊ผู้หญิงก็เราจะเห็นว่าฉากหรือว่าสีเนี่ยมันดรอปลงเนาะมันค่อนข้างที่จะมีความมืดอึมครึมลงในส่วนของใบหน้าเขานะซึ่งเขาต้องการที่จะสื่ออะไรบางอย่างให้ทุกๆคนรู้นี่แหละแล้วก็ตัดมาตอนจบวันของการทำงานของวันนี้นะคะก็เขาก็ยืนคุยกับคุณพ่อเหมือนเช่นเดิมนะแล้วก็เจ๊ผู้หญิงเขาก็บอกว่าเนี่ยงานเนี้ยรู้สึกว่าจะทำให้ฉันเนี่ยได้สามารถกลับไปเป็นตัวของตัวเองได้อีกครั้งนะคะแล้วคุณพ่อเขาอ่ะก็สังเกตว่าใบหน้าของเจ๊คนนี้เขามีการเปลี่ยนแปลงแล้วจะเห็นได้ว่ามันมีรอยฟกช้ำอยู่ที่บริเวณแก้มตรงนี้เนาะเขาก็ทักขึ้นมาว่าผมไม่อยากจะยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณนะแต่ว่าทำไมใบหน้าของคุณถึงมีรอยฟกช้ำนะคะแล้วเจ๊คนนี้เขาก็แบบเหมือนพยายามปกปิดไว้นะว่าแบบมันไม่มีอะไรหรอกค่ะอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ขอตัวกลับบ้านชีวิตประจำวันเหล่านี้ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะคะซึ่งมันก็ทำให้น้องมายูมิคนนี้สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เรื่อยๆเนาะซึ่งมันก็สามารถสร้างความพึงพอใจให้กับครอบครัวนี้นะคะแล้วพอมาเป็นฉากนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงชัดเจนมากอันนี้เป็นฉากที่น้องมายูมิเนี่ยเขามีการไปเก็บดอกไม้มาเพื่อจะมาให้คุณพ่อแล้วก็เดินตามคำสั่งของเจ๊ผู้หญิงแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าใบหน้าของน้องมายูมิเนี่ยสดใสใช่ไหมคะเป็นสีแบบสว่างนะเปิดประตูแง้มออกมาแล้วแต่เราก็จะเห็นเงาเบื้องหลังตรงนี้นะซึ่งมันก็สร้างความน่ากลัวแล้วว่ามีความแบบสยดสยองแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูต่อไปเรื่อยๆนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งหลังจากที่คุณพ่อเนี่ยเขารับดอกไม้ที่น้องมายูมิเขาเก็บมาให้แล้วนะเขาก็คุยกับเลขาส่วนตัวของเขาต่อเนาะจากที่เขารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ทำงานได้ดีมากเลยแต่ว่าเขาไม่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวผู้หญิงคนนี้สักเท่าไหร่เลยนะเขาก็เลยให้เลขาของเขาเนี่ยไปสืบประวัติมาแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยได้ประวัติของคุณอุชิดะมิสึมาแล้วเขาก็พบว่าคุณอุชิดะมิสึเนี่ยค่ะเขายังไม่ได้แต่งงานนะแต่ว่าอยู่อาศัยกับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งอยู่ในบ้านที่แบบค่อนข้างที่จะทรุดโทรมหน่อยเราจะเห็นได้จากฉากนี้นะคะซึ่ง surrounding ของเขาในสภาพแวดล้อมรอบข้างเนี่ยจะเป็นตึกที่เป็นทรงดูดีเลยเนาะแต่ว่าตัวสถานที่ที่เจ๊ผู้หญิงเขาอยู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความทรุดโทรมเขาใช้เรื่องของสีเข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าตัวบ้านเนี่ยมีความทรุดโทรมลงนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะเห็นได้จากบันไดเนาะที่มันมีสนิมเกาะอะไรพวกนี้นะคะแล้วเขาก็เล่าต่อว่าอยู่กับผู้ชายที่ไม่ได้ทำงานทำการนะคะซึ่งตัวเจมิสึเนี่ยเขาจะต้องทำงานอยู่เพียงผู้เดียวแล้วเหมือนเขาก็นิยามตัวผู้ชายคนนี้ว่าเป็นแมงดาเนาะก็ว่าเกาะผู้หญิงกินนะแล้วเจมิสึเนี่ยเขาก็เหมือนแบบโดนซ้อมโดนทำร้ายร่างกายด้วยค่ะเนี่ยแล้วก็จะเห็นได้ว่าทุกๆวันที่มาทำงานมาดูแลลูกสาวของตัวเองเนี่ยก็จะแบบเห็นรอยฟกช้ำตามใบหน้าเกิดขึ้นในทุกๆวันแล้วตัวคุณพ่อเขาเนี่ยก็เลยแบบเข้าใจว่าทำไมถึงได้พยายามทำงานอย่างหนักไม่ใช่เลี้ยงแค่ตัวเองคนเดียวด้วยนะมันต้องเลี้ยงผู้ชายด้วยเพราะว่าผู้ชายรีดไถใช่ไหมคะแล้วเขาก็เกิดคำถามขึ้นมาในใจป๊อปอัพขึ้นมาเลยว่าแล้วตัวเขาเนี่ยควรที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของเจมิสึหรือเปล่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะคุณพ่อเขาก็ตัดสินใจว่าปล่อยให้เป็นแบบนี้แหละดีแล้วนะเพราะว่าเขากลัวว่าถ้าสมมติว่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้วอะตัวผู้หญิงเขาก็จะไม่มีความตั้งใจในการทำงานอีกต่อไปอะค่ะหลังจากนั้นนะคะเหตุการณ์มันก็เหมือนย่ำแย่ลงเรื่อยๆเนาะแต่ว่าตัวน้องมายูมิเนี่ยเขาก็สามารถดูแลตัวเองได้ขึ้นเรื่อยๆนะสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้แต่ตัวเจมิสึก็รู้สึกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะอย่างที่เราเห็นว่าตัวสีของในฉากเนี่ยก็คือจะมีความคอนทราสต์น้องผู้หญิงคนนี้ก็จะมีความสดใสมีความไบรท์ขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าชีวิตดีขึ้นเนาะแต่ว่าเจมิสึเนี่ยเขาก็จะแบบซีดลงสีชุดก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะเป็นสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วน้องเขาก็ถามคนดูแลถามเจมิสึว่าเนี่ยฉันจะสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองไหมแล้วถัดมาอีกวันนึงนะคะก็ได้ข่าวว่าคุณมิสึเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนถึงแก่ชีวิตนะคะจนเสียชีวิตเลยนะก็มีการเสียชีวิตที่บ้านเขาตายคาบ้านเลยนะคะแล้วก็ตัดฉากมาที่น้องมายูมินะคะตื่นนอนขึ้นมานะสภาพหน้าตาของเขาก็เปลี่ยนไปรู้สึกน่ากลัวมากเลย แล้วน้องก็
เหมือนแบบทำเหมือนว่ากำลังคุยกับใครอยู่อะค่ะแล้วเขาก็จะเว้นช่องว่างตรงนี้ไว้นะให้เราแบบจินตนาการว่าเขากำลังคุยกับใครอยู่หรือเปล่าแล้วก็ตัดมาที่ช่วงกลางคืนนะคะก็พบว่ามีมีดปักอยู่กับอะไรสักอย่างอยู่นะแล้วก็เป็นน้องมายูมินะคะกำลังแทงคนคนหนึ่งอยู่นะนอนกองจมกองเลือดอยู่นะคะแล้วก็ตัดมาเป็นฉากที่บ้านนะน้องก็เดินกลับมาถือมีดในมือมาแล้วก็ตามตัวเนี่ยเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วคุณพ่อก็แบบตกใจมากว่าแบบทำไมถึงมีเลือดเปื้อนตัวเยอะมากมายขนาดนั้นแล้วน้องก็บอกว่าหนูฆ่าเขาแล้วค่ะเธอบอกให้หนูฆ่าเขาโอ้ยน่ากลัวมากแล้วดูสภาพหน้าตาน่ากลัวมากจริงถ้าใครดูไม่ไหวก็แบบว่าย่อจอได้นะแล้วเป็นฉากที่น้องยืนหันข้างอยู่นะคะแล้วก็มีคนพูดกระซิบอยู่ข้างหูน้องนะว่าฉันจะอยู่เคียงข้างเธอตลอดไปแล้วด้วยการที่เขาเว้นสเปซด้านหลังของน้องไว้มันจะเป็นใครได้เพราะว่าตลอดทั้งเรื่องน้องรับคำสั่งมาจากใครแล้วก็อนิเมะตอนนี้นะคะก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะและในส่วนถัดไปเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของเนื้อหาที่ซ่อนอยู่ภายในนะคะตัวอนิเมะก็ดำเนินเรื่องตามที่มิวได้เล่าไปคร่าวๆเมื่อสักครู่นี้นะแต่สิ่งที่ทำให้มิวเนี่ยรู้สึกสะกิดใจมากๆเลยนะก็จะเป็นในพาร์ทที่เจ๊เขาเนี่ยได้บอกว่างานเนี่ยค่ะทำให้เขาได้กลับไปเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการสะท้อนว่าผู้หญิงคนนี้นะคะจริงๆแล้วในชีวิตจริงของเขาไม่เคยได้ทำหน้าที่หรือว่าไม่เคยมีบทบาทที่จะได้เป็นผู้นำเลยอะค่ะแต่วันที่เขาเข้ามาทำงานนี้นะคะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขามี power มีพลังอำนาจมากยิ่งขึ้นนะทำให้เขารู้สึกว่าจริงๆแล้วตัวเขาก็สามารถควบคุมอะไรบางอย่างได้อยู่นะคะไม่ได้อยู่อันเดอร์ใครอยู่ตลอดเวลาขนาดนั้นเหมือนที่เป็นอยู่ที่บ้านของเขาอะนะคะมีพอยต์หนึ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือตัวคุณพ่อเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะโอเคกับการทำงานของผู้หญิงคนนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันมีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันทำไมถึงน่ากลัวมิวคิดว่ามันเป็นอย่างนี้นะว่าแบบการที่จะมีใครสักคนหนึ่งอะเข้ามาควบคุมการตัดสินใจการดำเนินชีวิตของเราได้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะว่าแบบว่าเขาต้องทำขนาดไหนถึงจะสามารถเข้ามาบงการหรือว่าสั่งคำสั่งแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยทำตามทุกระเบียดนิ้วเลยอะทำตามแบบ 100% เนี่ยมันก็เหมือนเป็นการที่แบบว่าโดนผู้หญิงคนนี้ล้างสมองแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกมีความน่ากลัวอยู่แล้วบวกกับการที่เขาไม่ได้รู้ประวัติเบื้องลึกเบื้องหลังหรือว่าแบ็กกราวด์อะไรของผู้หญิงคนนี้มาเลยนะคะแล้วหลังจากที่ตัวคุณพ่อเขาเนี่ยได้รู้ว่าแบ็กกราวด์ของมิตสึเนี่ยเป็นยังไงนะคะเขาก็เหมือนแบบลังเลค่ะที่จะแบบคนที่จะเข้าไปช่วยเหลือดีไหมอะไรเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วตัวคุณพ่อเขาสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้นะคะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเพื่อให้ชีวิตของผู้ดูแลคนใหม่คนนี้เขาดีขึ้นแล้วก็สามารถมาทำงานดูแลลูกสาวตัวเองอย่างทุกๆวันได้เป็นปกติแต่เขากลับเลือกที่จะแบบว่าไม่ยุ่งดีกว่าเพราะว่าอะไรมันมีไดอะล็อกนึงนะที่เขาบอกว่าถ้าสมมติว่ายื่นมือเข้าไปช่วยเหลือแล้วแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของผู้หญิงคนนี้ดีขึ้นก็แบบกลัวว่าเขาจะไม่ตั้งใจทำงานไม่ดูแลมายูมิแล้วก็แบบไม่เต็มที่กับการทำงานอีกต่อไปแล้วค่ะซึ่งสถานการณ์นี้คุ้นๆไหมมันเหมือนเป็นการกดให้คนคนนั้นลำบากเพื่อที่จะได้คอนโทรลสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฝั่งตัวเองเพื่อที่จะอุทิศชีวิตแล้วก็มีความตั้งใจในการทำงานให้กับเขาซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนว่าจริงๆแล้วตัวคุณพ่อเขานึกถึงประโยชน์ส่วนตัวเองค่ะทั้งที่เขาสามารถเข้าไปทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้หญิงคนนี้เขาดีขึ้นได้นะแล้วถ้าสมมติว่าชีวิตความเป็นอยู่ของผู้หญิงคนนี้ดีขึ้นมันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงคนนี้เขาจะไม่ตั้งใจทำงานไหมเพราะว่าการทำงานอันนี้เขาก็พูดอยู่ว่ามันสามารถทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยกลับไปเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งได้มันเหมือนเป็นการเพิ่มคุณค่าของผู้หญิงคนนี้แต่ว่าตัวคุณพ่อเนี่ยเขากลับที่จะไม่ช่วยเพราะว่าเขามีทัศนคติว่าถ้าเธอลำบากเธอก็จะตั้งหน้าตั้งตาทำงานนี้แล้วก็ทำอย่างดีที่สุดเพราะว่าสิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ผู้หญิงคนนี้เขายึดถือไว้ในใจค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้นะมันทำให้มิวนึกถึงเหตุการณ์ที่มันก็มีอยู่ในปัจจุบันของเราอะคะที่แบบว่าคนอื่นเขาก็มีความเดือดร้อนอะไรมาเนี่ยแหละแล้วจริงๆแล้วว่ามีหลายคนนะที่เขาอยากที่จะเข้าไปช่วยเหลือแต่ว่าเขาเลือกที่จะไม่เข้าไปยุ่งหรือว่าไม่เข้าไปช่วยเหลือดีกว่านะคะเพราะว่ามันคิดได้หลายด้านนะหนึ่งเลยก็คือก็อย่างที่มิวอธิบายไปว่าถ้าเข้าไปช่วยเหลือแล้วถ้าชีวิตความเป็นอยู่เขาดีขึ้นทัดเทียมเท่ากับเขาแล้วอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ไม่อุทิศชีวิตในการที่จะทำงานหรือว่าทำประโยชน์ให้กับเขาอีกแล้วกับ2ก็คือมันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าถ้าเขาเข้าไปช่วยเหลือแล้วเนี่ยมันก็อาจจะโดนด่ากลับมาไหมว่าแบบว่าจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายทำไมนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาซึ่งมันก็สามารถคิดได้2ด้านนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าคอนทราสต์อยู่เนาะเพราะว่าตอนแรกตัวเองก็เข้าไปยุ่งชีวิตเขานะเข้าไปสืบว่าแบบเขาเป็นคนยังไงอยู่ยังไงมาจากไหนอะไรเงี้ยแต่พอตัวเองรู้ดีเทลแล้วตัวเองก็กลับเลือกที่จะแบบว่าไม่ยุ่งดีกว่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่คนที่ตัวเองจ้างงานแท้ๆนะเนี่ยซึ่งมันก็ทำให้เห็นชัดนะว่าตัวคุณพ่อเนี่ยเขาแบบแค่ต้องการที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเองถ้าสมมติว่าเขาเข้าไปสืบแล้วพบว่าตัวผู้หญิงเนี่ยมีอะไรที่ผิดปกติหรือว่าที่ไม่น่าไว้วางใจเขาก็อาจจะพร้อมที่จะไล่ออกเลยอะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่าเขาพบว่าอันนี้มันคือจุดอ่อนของเขาที่ทำให้ตัวผู้หญิงเนี่ยยังตั้งใจทำงานเขาก็เลยแบบว่ารู้ไว้ก็ดีแต่ว่าฉันไม่ยุ่งหรอกนะฉันไม่ช่วยหรอกนะตัวผู้หญิงเขาว่าจริงๆแล้วเขาน่าจะต้องการที่อยากจะมีชีวิตที่ดีเขาถึงได้พยายามดึงตัวเองออกมาทำงานในที่ที่ตัวเองรู้สึกว่าสบายใจทำงานแล้วรู้สึกว่ามีคุณค่าแต่ว่าสภาพร่างกายเขาไม่พร้อมทุกๆวันถัดไปมันก็บาดเจ็บแล้วก็เสื่อมโทรมลงจนกระทั่งเสียชีวิตนะคะแล้วสุดท้ายเนี่ยก็มาส่งผลต่อลูกสาวน้องเขาถูกครอบงำหรือว่าโดนป้อนคำสั่งจนชินจนทำตามคำสั่งของมิตสึทุกๆอย่างแล้วแม้กระทั่งมิตสึที่ตายไปแล้วนะคะถ้าตัดในเรื่องของความสยองขวัญออกนะมิวรู้สึกว่าตรงเนี้ยค่ะเขาต้องการที่จะสื่อว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลของผู้ปกครองของเด็กด้วยอะค่ะเพราะว่าในยุคปัจจุบันมันก็มีหลายๆครอบครัวเนาะที่คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้กับลูกตัวเองอะค่ะก็มีการว่าจ้างให้คนอื่นมาเลี้ยงดูจนมากเกินไปใช้เวลาอยู่มากเกินไปจนเกิดการแบบว่าครอบงำความคิดทัศนคติพฤติกรรมต่างๆของลูกตัวเองแล้วก็มาเสียใจทีหลังนะว่าทำไมลูกตัวเองถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างนี้ก็เพราะว่าตัวเองนั้นไม่สามารถที่จะดูแลลูกของตัวเองได้อย่างดีอะค่ะจริงๆแล้วนะคะเรื่องนี้มันก็สามารถสะท้อนได้อีกมุมมองหนึ่งนะในเรื่องของปัญหาครอบครัวนะคะที่แบบว่าพ่อแม่ไม่ค่อยจะเข้าใจลูกตัวเองไม่ค่อยมีเวลาดูแลทำไมมิวถึงมองว่ามันเป็นเรื่องของการไม่เข้าใจเพราะว่าอย่างที่น้องเกิดคำถามขึ้นมาตั้งแต่ต้นเรื่องเนาะว่าแบบน้องไม่รู้จะทำอะไรเลยแล้วคุณพ่อก็ไม่สามารถที่จะลีดเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยน่าจะไม่เข้าใจถ้ามองในมุมลึกนะก็คือพ่อเนี่ยไม่น่าจะเข้าใจอะไรมากมายนะก็เลยต้องว่าจ้างให้คนอื่นที่มีความเข้าใจมีความสามารถในการแบบนำพาการดำเนินชีวิตหรือพฤติกรรมของเด็กเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือน่าจะเป็นในส่วนของการที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลเพราะว่าเวลาแทบจะทั้งหมดเนี่ยคือตัวน้องเขาอยู่กับพี่เลี้ยงเนาะก็เลยทำให้พฤติกรรมหรือว่าการกระทำต่างๆเนี่ยมันเป็นไปในทำนองที่ว่าทำตามผู้ดูแลทุกคำสั่งเลยอะไรเงี้ยซึ่งอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยถ้ามองให้ลึกลงไปมากกว่าความสยองขวัญเนี่ยมิวว่าเขาก็สอนอะไรเยอะนะแล้วก็ได้ให้แง่คิดแล้วก็มุมมองมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็สำหรับครั้งหน้านะคะคลิปต่อไปใน No Time to Say เนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรนะก็อยากฝากให้ทุกคนนะคะกดไลค์กด subscribe ไว้ให้มิวด้วยนะคะถ้าสมมติว่าทุกคนมีมุมมองหรือความคิดเห็นอะไรที่น่าสนใจนะคะสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านใต้นี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย